เราตัดสินใจใช้กล้องอินฟราเรดเพื่อจับภาพข้างในโพรงหินที่นกเมอร์เลตทำรังอยู่พวกมันกำลังกกไข่อยู่ตัวเมียปกติแล้วจะออกไข่ทีละ2 ฟองและพ่อแม่นกเมอร์เลตจะผลัดกันกกไข่ทุกๆ2 วันตอน5 ทุ่มพ่อแม่นกไปที่หาอาหารวันนั้นที่ไปหาครับผม5 ทุ่ม พ่อแม่นกที่ไปหาอาหารวันนั้นก็จะกลับมาที่เกาะมันจะรีบกลับเข้าไปในโพรงหิน